สวัสดีค่ะ Easy Food บายชยาค่ะวันนี้มาชวนทุกคนทำชิฟฟ่อนวานิลาแบบสามเหลี่ยมค่ะไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะวัตถุดิบมีดังนี้ค่ะไข่ไก่เบอร์2-3 ฟองค่ะแป้งเค้กผงฟูน้ำตาลทรายสำหรับผสมไข่แดงค่ะนมสดน้ำมันพืชน้ำเปล่ากลิ่นวานิลาเกลือน้ำตาลทรายสำหรับผสมในไข่ขาวและครีมออฟทาท่าค่ะและที่ขาดไม่ได้ก็คือพิมพ์สี่เหลี่ยมค่ะเราใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมขนาด10 นิ้วนะคะเตรียมกระดาษไขให้พร้อมเลยค่ะขั้นตอนแรกให้เราแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะโดยใช้ไข่ไก่เบอร์2-3 ฟองนะคะเสร็จแล้วเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงค่ะใส่น้ำตาลลงไปในไข่แดงค่ะตามด้วยเกลือค่ะน้ำเปล่าค่ะนมสดค่ะน้ำมันพืชค่ะและกลิ่นวานิลาค่ะจากนั้นให้คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายนะคะแล้วก็ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะจากนั้นให้เราร่อนของแห้งลงในส่วนผสมเลยค่ะมีแป้งเค้กและผงฟูค่ะร่อนส่วนผสมของแห้งลงไปในส่วนผสมของไข่แดงนะคะจากนั้นให้ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันโดยให้คนเร็วๆนะคะคนโดยไม่ให้เหลือเม็ดแป้งค่ะพอได้ส่วนผสมแบบนี้แล้วเราให้พักส่วนผสมของส่วนนี้ไว้ค่ะต่อไปมาตีไข่ขาวค่ะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยค่ะจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าค่ะแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วสูงนะคะจากนั้นให้ทยอยใส่น้ำตาลโดยแบ่งใส่3 ครั้งค่ะเราจะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูนะคะแล้วก็มีลักษณะเป็นสีขาวนวลตั้งยอดอ่อนค่ะไข่ที่จะใช้นี้ต้องเป็นไข่สดใหม่นะคะเพื่อที่ว่าเวลาที่เราตีไข่ขาวจะได้ขึ้นง่ายค่ะเมื่อไข่ขาวมีลักษณะตั้งยอดอ่อนแบบนี้แล้วให้เราตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30 วิเพื่อตัดอากาศค่ะจากนั้นค่ะเราให้เรานำส่วนผสมของไข่ขาวไปใส่ในส่วนผสมของไข่แดงและแป้งที่เราทำไว้นะคะโดยเราจะแบ่งใส่ไข่ขาวทั้งหมด3 ครั้งนะคะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่ะคนส่วนผสมเบาๆนะคะทำด้วยความเบามือค่ะแล้วก็ควรจะคนไปในทางเดียวกันนะคะเพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศในเค้กมากค่ะในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นไม้พายคนตะล่อมก็ได้นะคะแล้วแต่ความถนัดค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วแบบนี้เดี๋ยวเรานำไปใส่พิมพ์เค้กค่ะพิมพ์เค้กที่ใช้นะคะเป็นถาดสี่เหลี่ยมขนาด10x10ค่ะทาเนยที่ก้นถาดนะคะจากนั้นค่ะก็ให้ปูกระดาษไขที่เราตัดไว้จากนั้นก็เทในส่วนผสมของเค้กใส่ลงในถาดค่ะพอเทส่วนผสมหมดแล้วนะคะก็ให้เรากลิ้งส่วนผสมในถาดให้ทั่วค่ะแบบนี้ค่ะก่อนจะนำเข้าอบก็ให้เราเคาะที่ก้นพิมพ์หรือเคาะกับโต๊ะ2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบค่ะโดยใช้ไฟบนร่าง160 องศานาน 30-35 นาทีค่ะพอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะให้เราเคาะกับโต๊ะค่ะเบาๆ2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะพอเค้กเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำเค้กออกจากพิมพ์ค่ะใช้มีดแซะข้างๆนะคะทั้ง4 ด้านค่ะจากนั้นวางกระดาษไขค่ะไว้ด้านบนแล้วก็ใช้ตะแกรงวางด้านบนแล้วก็จับพลิกได้เลยค่ะจากนั้นก็นำตะแกรงออกค่ะนำถาดที่อบออกค่ะจากนั้นก็ดึงกระดาษไขที่เราปูไว้ออกค่ะเนื้อเค้กเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาตัดแล้วก็ใส่ครีมค่ะตัดให้เป็น2 ชิ้นเท่าๆกันนะคะใช้มีดตัดเค้กที่เป็นเลื่อยแบบนี้ตัดได้เลยค่ะพอตัดแบ่งเท่ากัน2 ชิ้นแล้วเดี๋ยวเราใส่บัตเตอร์ครีมค่ะใส่บัตเตอร์ครีมไปที่ชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะคะถ้าชอบครีมมากก็ใส่มากค่ะถ้าชอบครีมบางๆก็ใส่น้อยนะคะแล้วแต่ความชอบของเราเลยค่ะ
สำหรับสูตรบัตเตอร์ครีมนะคะเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปนะคะสูตรนี้อร่อยค่ะไม่หวานมากแล้วก็ไม่เลี่ยนมากด้วยค่ะปาดครีมเสร็จแล้วเราก็จะนำเค้กอีกชิ้นหนึ่งค่ะมาประกบด้านบนค่ะวางให้ตรงนะคะค่ะจากนั้นเราก็จะตัดขอบค่ะนุ่มมากเลยนะคะเค้กมีความนุ่มมากค่ะรับรองสูตรนี้เลยนะคะว่านุ่มแน่นอนค่ะตัดขอบออกทั้ง4ด้านเลยนะคะพอเราตัดขอบออกทั้ง4ด้านแล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดแบ่งค่ะเราจะตัดเค้กออกเป็น3ส่วนค่ะสูตรนี้เราจะตัดออกมาได้ทั้งหมด6ชิ้นนะคะตัด3ส่วนเท่าๆกันแบบนี้เสร็จแล้วนะคะก็ให้เราตัดแบบทะแยงค่ะก็จะได้เป็นชิฟฟ่อนสามเหลี่ยมแล้วค่ะใช้มีดตัดเค้กแบบเลื่อยนะคะตัดลงไปได้เลยค่ะวิธีที่จะตัดให้สวยนะคะให้นำมีดไปจุ่มน้ำร้อนค่ะแล้วก็ใช้ผ้าสะอาดๆซับให้แห้งนะคะเราก็นำมาตัดเค้กก็จะมีความคมสวยแบบนี้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับชิฟฟ่อนวานิลลาสามเหลี่ยมของเราทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาชิมเนื้อเค้กดูค่ะเนื้อนุ่มมากเลยนะคะรับรองเลยค่ะสูตรนี้นุ่มจริงๆค่ะถ้าเพื่อนๆชอบชิฟฟ่อนนะคะก็ลองทำสูตรนี้ดูนะคะรับประกันความนุ่มค่ะแล้วก็ไม่หวานมากด้วยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยาอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ